คืออ๋อมาละนี่คือชักโครกนะแล้วคือดูนี่นะดูนี่นะสบายตูดเลยอ่ะห้องน้ำที่ฉีดก้นรถบู I can'tใช่เปล่าตื่นเต้นอ่ะวันนี้เราไปไหนกันเรากำลังจะไปกรุงเทพค่ะด้วยรถไฟสายใหม่ฐานมะขามหรือเปล่าวะแก้รถไฟมาแล้วเฮ้ยทางนี้ขึ้นครั้งแรกไม่เคยนี่เลยไม่ใช่ตื่นเต้นเลยขึ้นครั้งแรกไม่กูนี่ขึ้นครั้งแรกไม่แต่ก็ขึ้นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่ใช่ตู้แบบนี้อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเหมือนชิงคันเซ็นได้ปะฮะชิงคันพูดไม่ถูกหรอชิงคังอะไรวิ่งบอกกูสิชิงคันเซ็นด้วยกันโปรดทราบค่ะท่านใดมีที่นี่สาขานี้ในวันชั้นเอของรถที่จอดเทียบเรือที่ได้เป็นขบวนรถทัวร์สเต็ปแรกสเต็ปที่2แล้วก็ปิดมี3สเต็ปไม่ให้อ่านหนังสือนะคะอันนี้เป็นไฟชอบตรงที่มีนี่พี่เขามาขายของแต่เราไปกินข้าวกันมาแล้วแหละอะไรไม่ใช่การแล้วค่ะนี่ก็คือมีเดินเหมือนบนเครื่องบินเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่ามันมีปลั๊กให้เราชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยก็คือมันดีตรงนี้ถ้าเป็นตู้ก่อนไม่มีนะคะตรงนี้สามารถวางขวดน้ำได้อาจจะมืดไปหน่อยนะจะมืดไปหน่อยคือตอนนี้พูดดังก็ไม่ได้เพราะว่าคนเขานอนกันหมดแล้วใช่3 ทุ่มคือนอนกันหมดแล้วอันนี้ก็คือปิดได้นะคะสมมติว่าตอนเช้าเราแบบว่าอยากปิดก็คือปิดได้เพราะว่าในตัวนี้มันเป็นที่นั่งไงมันเป็นที่นั่งแล้วก็อันนี้คือผ้าห่มของเราคือผ้าห่มนะคะแล้วก็ได้ขวดน้ำ1 ขวดบนไฟก็เดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ไว้นี่มีที่ไว้โทรศัพท์ด้วยก็คือเดี๋ยวจะชาร์จแบตไปได้แหละก็ประมาณนี้รถไฟสายใหม่อีสานมะขามอุดรกรุงเทพนะคะค่ะกลับก็จะนั่งกับอุดรด้วยเด้อสิบอกให้บอกได้ว่านั่งมากยังเดี่ยวเดี๋ยวนั่งกลับน้ำรับโทรศัพท์เลยโอเคฮัลโหลค่ะคือตอนนี้เป็นเวลาตี 4แล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดไฟแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะลงไป
ซื้อที่เหรอ ส่งผู้โดยสารต่อไปคือสถานี คุณอยู่ในกระเป๋ากางเกง ก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลง คือ ซื้อที่เหรอ ไม่ใช่ คือแบบมีความเชื่อว่าไปนอนที่อื่นแล้ววางเหรียญบาทไว้เพื่อให้ไม่ให้ผีหลอกถูกไหม คือเหตุผลมันมีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้เว้ย เมื่อคืนนี้แบบนอนแล้วเหรียญมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะแต่ถ้าเกิดเรานอนตื่นแล้วแบบเดี๋ยวมันจะกระจายไปทั่วไง ถ้าเราแบบมึงซื้อที่อ่ะแบบไปนอนโรงแรมเราต้องแบบวางเหรียญบาทไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียงเพื่อไม่ให้ผีหลอก โอเคอ๋อห้องปริศนา กูทำเป็นเด้อ ไหนทำไง ดึงขึ้นเลย แต่ว่าจะดึงลงไม่ได้นะโง่นะทีเนี้ยดึงได้ดึงขึ้นได้อย่างเดียว คือมันก็ถึงที่หมายแล้วไม่ดีเว้ยเขาจะเก็บเตียงได้ใช่ไหม เก็บก่อน1 ชั่วโมงให้เรามาแบบสแตนบายในการลงก็มีความเซียนและความโปรในระดับหนึ่งเลยนะ จะทำแบบเนี้ยเป็นการเบิร์นตอนเช้าใครอยากผอมก็มาทำงานการรถไฟได้ ซึ่งกูที่ควรมาอย่างคนแรก โอเค ฮัลโหล นี่ เปลี่ยนแปลนนะคะ จะไปหัวหินกันละโอเค เราก็ได้ตั๋วมาเป็นหัวหิน แต่ว่าไปฟรีนะคะ ใช้บัตรประชาชน ถ้าเกิดซื้อตั๋วราคาคนละ400 บาท ก็เลยใช้บัตรประชาชนไปเอาตั๋วฟรีมาเลย เปลี่ยนแปลนไปหัวหิน เดี๋ยวติดตามกันนานเดี๋ยวไปหัวหินเด้อหัวหินเป็นถิ่นมีหอย ไม่ไหว